เสริมแหนบแล้วก็เทสรถกันหน่อยนะครับดูซิว่าบรรทุก2ตันหรือ3ตันอย่างที่เจ้าของตั้งโจทย์มาให้เรานั้นเราเสริมแล้วบรรทุกได้จริงไหมให้ลูกค้าลองขับเลยครับนี่แหละครับอู่ปริชาติพาวลอยของเรานะครับปรับแต่งเสริมแหนบเสร็จเรียบร้อยก็ให้ลูกค้าลองขับดูเลยนะครับถูกใจไหมนะฮะ ถูกใจครับ เดี๋ยวขอถามหน่อยถูกใจไหมถูกใจครับผมนิ่มไหมนิ่มครับนิ่มใช้ได้นะใช้ได้เลยครับผมนี่ขนาดว่าแค่บรรทุก2ตันนะครับจริงๆแล้วเราเทสแล้วนะครับ3ตันแต่ว่ายางนั้นเจ้าของรถยังไม่ได้เปลี่ยนมานะครับเราก็ขอวิ่งแค่2ตันพอนะครับถ้าเปลี่ยนยางปุ๊บใส่3ตันได้สบายๆซึ่งคันนี้ผมปรับแต่งโดยการเสริมแหนบ16มิลเข้าไป3แผ่นครับแล้วก็ใช้ของเดิมซ้อนเข้าไปอีก2นะครับก็คือพูดง่ายๆเลยว่าเสริมแหนบ16มิลแค่3แผ่นของเดิมซ้อน2นะครับบรรทุกได้ครับ3ตันสบายๆเราลองเทสให้แล้วนะครับแต่ที่เราลองวิ่ง2ตันนั้นเพราะว่ายางไม่พร้อมนะครับเราก็ให้วิ่งแค่2ตันพอโอเคฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาเสริมแหนบนะครับหรือว่าจัดทรงรถก็มาที่เราได้นะครับอู่ปริชาติพาวลอยของเรายินดีต้อนรับครับแจ๋วเลยครับคือจริงๆอ่ะอยากให้ลอง3ตันแต่ทีเนี้ยมันลอง3ตันไม่ได้เพราะยางเราไม่พร้อมใช่มั้ยฮะเราก็เลยลอง2ตันพอ2ตันก็ถือว่าการขับขี่เป็นไงมั่ง2ตันฟิลเหมือนเดิมครับใช่ได้ใช่มั้ยใช่ได้ครับผมนะไม่เนิบจนเกินไปไม่เนิบไปเกินไปครับตอนเนี้ยนะฮะก็ต้องบอกก่อนว่าโชคเนี่ยเป็นโชคเดิมนะครับถ้าจะให้หนึบกว่านี้ก็แค่เปลี่ยนโชคบรรทุกใส่แค่นั้นเองแต่ถ้าโชคเดิมก็บรรทุกได้ครับนะฮะถ้าเราวิ่งไม่เร็วจนเกินไป2ตันหรือ3ตันเนี่ยโชคเดิมก็รับไหวแล้วก็เอาอยู่นะครับสเปครถคันนี้เขาเสริมแหนบไป16มิล3แผ่นและหน้าโหลดประมาณ1นิ้วนะฮะนี่ครับรถเวลาบรรทุก2ตันก็จะอยู่ประมาณทรงนี้นะครับแต่คันนี้เราลองแบกแล้วนะ3ตันนะครับเราลองแบกแล้วเราลองเทสแล้ว3ตันใส่ได้สบายสบายนะครับซึ่งรถเผาเดิมเนี่ยนะครับเขาบรรทุกของเนี่ยเขาบรรทุกไม่เยอะนะครับเขาก็เสริมแหนบน้อยแต่ว่าการเสริมแหนบนั้นก็จะต้องให้มีสูตรกันนิดนึงนะครับแล้วของเราลองปรับแต่งแล้วเราก็ลองเทสกันเลยนะครับลองให้เจ้าของรถขับกันเลยแล้วมาดูทรงกันเลยนะครับว่ารถนั้นเนี่ยเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรนะครับใส่2ตันรถก็จะอยู่ประมาณทรงแบบนี้ครับเสมอต้นเสมอปลายเลยเป็นยังไงล่ะเรากำลังยกน้ำหนักลงนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับที่นี่อู่ปริชาติพาวลอยนะครับรับติดตั้งวางพาวลอยแล้วก็เสริมแหนบจัดทรงรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถพาวเดิมก็มาเสริมแหนบกันได้ไม่ว่าจะเป็นรถพาวลอยก็มาปรับแต่งกันได้นะครับที่นี่ฝากไว้ด้วยนะครับรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ